เคยได้ยินตำนานพระแม่แห่งโยนีกันไหมคะ วันนี้เนี่ยปารวตีจะพาทุกคนไปนมัสการเทพีฮินดูที่เมืองกูวาฮาติ เมืองนี้เนี่ยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียณยอดเขาริมแม่น้ำพรหมบุตรแห่งนี้มีวัดโบราณสถานที่ประทับของพระแม่กามมัคคยาตั้งอยู่พระนางคือเทพีผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งการกำเนิดและความอุดมสมบูรณ์สถานที่แห่งนี้นะคะคือจุดที่พลังสตรีอันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างรากลงสู่พื้นพิภพและกลายเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาพิธีกรรมและความลี้ลับที่สืบทอดมาหลายพันปีเดี๋ยวปารวตีจะพาทุกคนไปร่วมเปิดตำนานของพระแม่กามมัคคยาไปพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปดูเนี่ยใครสนใจนิตยสารเกี่ยวกับประเทศอินเดียที่ดิฉันทำนะคะกดตะกร้าได้เลยนามัสเตนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยปารวตีอยู่ที่วัดที่มีชื่อว่ากามมัคคยานะครับเป็นวัดที่โด่งดังที่สุดในเมืองกูวาฮาติรัฐอัสสัมเลยค่ะตอนนี้กำลังเดินเข้าเขตวัดละคือตรงย่านเนี้ยนะคะทุกคนคือเขาจะไม่ได้มีแค่ตัววัดกามมัคคยานะคือเขาก็จะมีหลายๆวัดเนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งเหมือนกันเนาะแล้วก็ตรงด้านนี้ก็เหมือนจะเป็นอีกวัดหนึ่งเหมือนกันคือมันก็จะมีหลายๆวัดอยู่ด้วยกันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า Temple Complex นะคะกามมัคคยา Temple เนี่ยกามมัคคยาอุปราอาจารย์โอเค thank you ถอดแล้วนะคะรองเท้าสิ่งหนึ่งนะคะทุกคนที่ดิฉันมาที่แถบอัสสัมเนี่ยที่เมืองกูวาฮาติแล้วสังเกตได้เลยก็คือที่เนี่ยจะมีวัดแล้วก็ศาลเจ้าที่เป็นเทพีเยอะมากนะคะทุกคนคือปกติถ้าเราไปตรงย่านอื่นๆของอินเดียเนาะเราก็จะเห็นแต่แบบพระศิวะพระวิษณุแต่ว่าที่แถบเนี้ยจะเห็นเป็นเหมือนกับลัทธิที่เขาบูชาเทวีกันนะคะทุกคนซึ่งคนอินเดียเนี่ยเขาจะเรียกลัทธินี้ว่าศักติเนาะนิกายศักติโอ้ยของฝากตรงนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยอะระหว่างทางเดินไปแสวงบุญนะคะก็สามารถช้อปปิ้งได้เลยนะของสวยของงามนะคะทุกคนไหนๆเราต้องรอหลบฝนนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าที่มาของนิกายศักติเนี่ยมันมาได้ยังไงนะคะอันนี้ก็เบสออนหนังสือที่ปารวตีเคยอ่านมาต่างๆนานานะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ว่าอ่านเล่มไหนมาบ้างนะคะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนยุคแรกเริ่มเลยเนี่ยทางอินเดียเนี่ยเขาก็จะมีเป็นหลากหลายเทพใช่ไหมครับเป็นแบบพหุเทวานิยมเนาะก็มีศิวะวิษณุบรามาแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเทพผู้ชายเป็นหลักพอเวลาผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยจากการบูชาเทพที่หลากหลายเนี่ยกระแสศรัทธาค่ะมันก็เริ่มเบนเข็มไปที่เทพองค์ใดองค์หนึ่งก็เลยก่อให้เกิดลัทธิหนึ่งขึ้นมานะคะชื่อว่าลัทธิบัคติหรือถ้าถอดเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะได้คำว่าภักดีเนาะก็มันจะฟีลเหมือนแบบอะไรจงรักภักดีในเทพแค่องค์เดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอบูชาแบบภักดีในเทพต่างๆเหล่านี้นานๆเข้านะคะมันก็เลยเกิดอีกกระแสหนึ่งขึ้นมาค่ะก็คือกระแสที่ไปบูชาภรรยาของเทพต่างๆเหล่านี้ที่คนภักดีด้วยนะคะก็เลยเกิดเป็นกระแสอีกอันนึงค่ะเป็นลัทธิอีกอันนึงแยกออกมาที่มีชื่อว่าชักติอย่างที่เรารู้จักกันในย่านนี้นั่นเองค่ะไหนๆมีบูชาผัวแล้วก็บูชาเมียไปด้วยเลยก็แล้วกันอะไรแบบนั้นแต่ว่าในหนังสือที่ปารวตีอ่านมาก่อนที่จะแวะมาที่วัดกามมัคคยาแห่งนี้นะคะเขาบอกว่ากระแสศักติเนี่ยที่บูชาแค่เทพีเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะคะทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระแสในการบูชาเทพผู้หญิงหรือเทพีผู้หญิงเป็นใหญ่เนี่ยในย่านอัสสัมเนี่ยเขามีมานานแล้วค่ะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะก็เป็นเหมือนกับที่นักวิชาการเขาถกเถียงกันเนาะเขาบอกกันว่าในพวกวัฒนธรรมที่เน้นการเกษตรเป็นหลักอย่างคนในแถบอัสสัมตั้งแต่สมัยดั้งเดิมอะไรเงี้ยที่เป็นพวกชนเผ่าต่างๆเนาะที่เขาตั้งรกรากตามหุบเขาตามซอกเขาในย่านนี้เนาะซึ่งในกลุ่มของผู้คนที่เน้นการทำเกษตรกรรมเป็นหลักเนี่ยตอนเช้าตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยพวกผู้ชายก็ออกไปทำไร่ทำนาปลูกพืชผักไปหาของฝากกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตัวอำนาจที่อยู่ในบ้านอ่ะ
มันจึงเป็นของผู้หญิงมันก็เลยทำให้คนที่มีวัฒนธรรมในการทำเกษตรกรรมเป็นหลักเนี่ยเขาจะบูชาความเป็นผู้หญิงมากกว่านะคะแต่ว่าพวกที่เป็นพวกเร่ร่อนนะอย่างพวกโนแมดอะไรเงี้ยที่เขาย้ายจากที่นึงไปอีกที่นึงตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความคิดที่ว่าผู้ชายเนี่ยต้องเป็นเหมือนกับช้างเท้าหน้าผู้ชายเนี่ยมีอำนาจมากกว่าผู้หญิงเพราะว่าในการที่เขาจะอพยพย้ายถิ่นฐานไปได้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องอาศัยแรงงานที่เป็นผู้ชายเนาะในการลากจูงเกวียนในการแบบขนของอะไรใดๆซึ่งผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถมาทำตรงส่วนนี้ได้ในหนังสือเล่มที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าคนแถบอัสสัมเนี่ยเขาเน้นเกษตรกรรมเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการบูชาศักดินิยมเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ในอัสสัมหรอกแต่ว่าเหมือนคำว่าศักดิเนี่ยมันเป็นคำใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ถูกเอามาครอบในบริบทวัฒนธรรมของคนที่นี่เท่านั้นเองค่ะ A few moments later ฝนเริ่มซาแล้วนะคะทุกคนนี่เขาบอกว่าห้ามใส่รองเท้าเข้านะคะไปเดินเข้าไปกันไม่แน่ใจว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมเนี่ย Sir can I take video inside can นะ thank you sir น้องแพ้กินอะไรอะ ทำอะไรลูกรับฟันเหรอลูกนี่นะคะเข้ามาด้านในแล้วค่ะโอ้ยนี่ขนาดวันพฤหัสนะคะทุกคนยังเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินวนรอบสักหน่อยหนึ่งเนาะดูเป็นวัดเก่าอ่ะWarm welcome to Guwahati. Thank you so much Where are you from? I'm from Thailand Oh, lovely. Are you guys from here Yes. Nice Is this the first time? Second time Oh, lovely. but this is the first time I get into this temple Oh, you'll love it. You Yeah. feel the divine energy. Yes So please, anything if you need, let us know. We'll be very happy to help you. Okay thank you so much Thank you so much Nice to Thank see you. you Nice to Thanks see so you much. Nice to see you Thank you Thank you. Great time Thank in you Assam. Thank you โอ้ยผู้คนน่ารักมากอะทุกคนฝนตกอีกแล้วเมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดนะคะฉันหลบกับน้องแพะเนี่ยนะคะแต่น้องแพะคนนี้ดูไม่เฟรนลี่เลยอะตอนนี้ฝนตกก็คือทุกคนเนี่ยมาติดแงกอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าฝนเริ่มจะซาแล้วค่ะเดี๋ยวออกไปเดินหน่อยดีกว่าป่ะสำหรับวัดกามคยาแห่งเนี้ยนะคะทุกคนเขาก็มีตำนานเหมือนกันนะขอเดินแป๊บตื่นลื่น อ้าวน้องหนีสำหรับวัดกามคยาเนี่ยเขาก็มีตำนานเหมือนกันนะคะทุกคนโดยตำนานเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครหลักๆสำคัญอยู่ด้วยกัน2ตัวละครนะคะนั่นก็คือพระศิวะค่ะกับพระแม่สตรีมีใครเคยได้ยินชื่อของพระแม่สตรีบ้างไหมคะก่อนที่พระศิวะเนี่ยจะได้พระแม่อุมาหรือพระแม่ปารวตีเนี่ยเป็นภรรยานะคะท่านเนี่ยมีเมียมาก่อนแล้วคนหนึ่งค่ะซึ่งเมียคนแรกคนนี้มีนามว่าสตรีนั่นเองค่ะคือพระแม่สตรีเนี่ยท่านเป็นลูกสาวของเหมือนกับหัวหน้าสวรรค์อะไรแบบนั้นเลยค่ะทุกคนแต่ว่าคุณพ่อที่เป็นหัวหน้าสวรรค์เนี่ยกลับไม่ชอบแฟนของนางซึ่งก็คือพระศิวะค่ะด้วยความที่พระศิวะเนี่ยเขาจะนุ่งห่มหนังเสือหนังสัตว์เนาะแล้วก็ร่างกายเนี่ยก็จะชอบเอาขี้เถ้ามาทาประทินผิวต่างๆคุณพ่อก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไอคนแบบเนี้ยมันไม่คู่ควรกับเทพบนสวรรค์เลยอ่ะมันทำตัวแบบโสมมอะไรเงี้ยก็เลยไม่ยอมรับในฐานะลูกเขยนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะคุณพ่อของพระแม่สตรีเนี่ยท่านก็ได้จัดการ gathering องค์เทพต่างๆบนสวงสวรรค์ค่ะและท่านเนี่ยก็ร่อนจดหมายเชิญนะคะเทพต่างๆมารวมกันแบบเต็มสตรีมเลยค่ะยกเว้นคนเดียวค่ะทุกคนนั่นก็คือพระศิวะนะคะเดี๋ยวขอขั้นรายการก่อนนะเหมือนเขามีขบวนแห่อะไรไม่รู้ทุกคนตรงนั้น What is this What are they doing What is the festival potential dance? Oh a dance What is it? Look at that. Okay I'll see
ตอนนี้นะทุกคนหนีออกมาจากโซนที่เขาเต้นกันได้แล้ว เมื่อกี้ไปถามคุณน้าคนหนึ่งมานะคะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับเทศกาลที่เขาแบบจะจัดขึ้นในช่วงเย็นทุกๆเย็นของช่วงหน้ามรสุมนะคะไม่แน่ใจว่าฟังถูกต้องแค่ไหนนะคะเพราะเมื่อกี้เสียงดังมากฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเมื่อกี้นี่นะเราจบกันที่ว่าพ่อของพระแม่สตรีเนี่ยนะคะท่านชวนเทพทั้งสวรรค์เลยมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีอะไรบางอย่างเนาะแต่ว่าคนเดียวที่ไม่เชิญมาเนี่ยคือพระศิวะค่ะพระแม่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าทำไมพ่อของฉันเนี่ยถึงยามเกียรติดูหมิ่นฉันและแฟนของฉันได้ขนาดนี้ฉันยอมไม่ได้นะคะพระนางเนี่ยก็เลยตัดสินใจค่ะกระโดดลงไปในกองไฟที่อยู่หน้าประรำพิธีนั้นเลยค่ะทุกคนแล้วก็ตุยเย่ไปเลยพอพระศิวะทราบข่าวพระศิวะโกรธมากค่ะทุกคนเป็นฟืนเป็นไฟเลยค่ะพระศิวะเนี่ยก็เลยแปลงกายนะคะเป็นร่างดุร้ายบุกขึ้นมาบนสวรรค์นะคะทุกคนเกรงกลัวทุกคนรู้สึกสำนึกผิดเลยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพอความโกรธจางหายไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เหลือก็คือความจริงที่ว่ารักแรกของตัวเองนะคะได้ตายจากไปแล้วในกองไฟค่ะพระศิวะเนี่ยก็เลยไปอุ้มร่างของพระแม่สตรีนะคะทุกคนแล้วก็เศร้าโศกเสียใจการเสียใจครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับโลกของเราเนี่ยปั่นป่วนเนาะเพราะว่าพระศิวะท่านมีสถานะเป็นผู้ทำลายล้างโลกเนาะด้วยความที่ไม่อยากให้โลกเนี่ยถูกทำลายก่อนกำหนดของมันเองนะคะพระวิษณุกับพระพรหมเนี่ยก็เลยต้องออกโรงมาจัดการค่ะซึ่งในบางตำนานเนี่ยเขาก็บอกว่าพระวิษณุเนี่ยได้ใช้จักรนะคะที่เป็นอาวุธของตัวเองเนี่ยสั่งไปตัดก้อนเนื้อของพระแม่สตรีเนี่ยเป็นชิ้นเลยแต่ว่าในตำนานที่ชื่อว่ากาลิกะปุราณะเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าไม่ได้ใช้จักรนะพระพรหมกับพระวิษณุเนี่ยพุ่งเข้าไปในร่างกายของพระแม่สตรีเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับไปฉีกถึงร่างกายของพระแม่เนี่ยเป็นชิ้นจากภายในเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอชิ้นส่วนของพระแม่นะคะกระจัดกระจายเนี่ยมีนิ้วมือหน้าอกใบหูอะไรต่างๆกระจัดกระจายเนาะชิ้นส่วนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ตกลงมาบนโลกของเราค่ะแล้วแต่ละจุดที่ชิ้นเนื้อชิ้นอวัยวะของพระแม่เนี่ยไปตกอยู่เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมาเป็นวัดแห่งนิกายศักติค่ะซึ่งวัดกามคยาที่อยู่ด้านหลังดิฉันตอนนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในวัดค่ะที่ชิ้นส่วนอวัยวะของพระแม่สตรีเนี่ยตกลงมาอยู่บนโลกนี้ด้วยเหมือนกันค่ะพากลับมาดูด้านหลังนะทุกคนดิฉันมีคนนั่งฟังการบรรยายของดิฉันเยอะมากกับกี่ตัวเนี่ยใช่ไหมลูกแล้วหนูไม่ตั้งใจฟังพี่เลยนะคะหนูเล่นกันเลยฮะทำไมเล่นกันคะลูกแล้วก็มีน้องตัวนี้นะ หล่อนะเนี่ยถ้าเป็นคนหล่อเลยนะเนี่ยตัวกลุ่มวัดนะคะที่เป็นวัดที่เกิดจากชิ้นส่วนของพระแม่สตรีที่ลงมาบนโลกมนุษย์เนี่ยคนอินเดียเขาจะเรียกกันว่าชักติพิตาสนะคะคือชักติเนี่ยก็คือพลังของเทพีนะคะส่วนพิตาสเนี่ยเหมือนจะแปลว่าเป็นแบบบัลลังก์ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือแปลรวมๆว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับบัลลังก์แห่งความเป็นหญิงนะคะความเป็นสตรีนั่นเองคุณแฟนดิฉันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้เหตุการณ์ชุลมุนมากนะคะ อ๋อโซนนี้เป็นโซนเหมือนกับจุดไฟต่างๆเนาะจุดไฟบูชาเทพแล้วลักษณะตัววัดอะค่ะทุกคนเขามีความเก่าความขลังมากเลยนะดูแล้วรู้สึกว่าแบบต้องเป็นวัดที่อยู่มานานแล้วอะว่าไหมเดี๋ยวดิฉันว่าจะต่อคิวเข้าไปไหว้พระแม่หน่อยนะคะไหนๆเรามาแล้วก็วันนี้คนไม่เยอะมากโอ้ยนี่นะคะทุกคนผ่านมาเจอตรงนี้ค่ะเหมือนเขาอะเอาตัวของเส้นไหว้นะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเหมือนกับมะพร้าวนะคะมะพร้าวแก่อยู่แล้วเขาก็จะเอามะพร้าวเนี่ยมาทุบตรงเนี้ยให้แตกนะคะเนี่ยแล้วก็เอาน้ำมาฉโลมหัวฉโลมตัวเองนะคะคือเหมือนปารวตีเคยอ่านมาเหมือนกันเหมือนเขาบอกว่าอันนี้เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์แห่งการบูชายันเหมือนกันนะบางคนเขาก็ว่าแบบนั้นสมัยก่อนอ่ะการบูชาพระแม่การบูชาเทพีหรือว่าเทพฮินดูต่างๆอ่ะบางทีเนี่ยมันจะต้องอาศัยการบูชายันสัตว์เนาะแต่ว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอ่ะการบูชายันสัตว์มันถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโหดร้ายทารุณเนาะ
เขาก็เลยเหมือนกับมีการปรับว่าอ่ะเนี่ยเอาใช้ตัวมะพร้าวเนี่ยสื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็กระแทกลงไปก็เป็นการบูชายันแต่ว่าจริงๆบางคนก็อาจจะพูดอีกแบบอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องละกันที่ปารวติผ่านมาจากหลายๆที่เนาะเอามาแชร์กันตอนนี้นะคะอยู่ตรงอาคารที่เป็นอาคารหลักที่ประดิษฐานองค์พระแม่แล้วนะคะทุกคนด้านหลังนี้เลยเทวรูปต่างๆที่อยู่ในวัดเนี่ยนะคะคนเขาก็เหมือนกับจะเอาผงสีแดงอะค่ะมาทาเอาไว้วันนี้มันร่มรื่นมากเลยอ่ะฉันชอบอ่ะเดี๋ยวฉันขอไปไหว้พระแม่ก่อนนะคะ A few moments later. ตอนนี้นะคะทุกคนไปรับพรจากพระแม่กามัคคยามาแล้วค่ะคือโชคดีมากคือปกติต้องรอเป็นชั่วโมงเลยนะคะทุกคนกว่าจะเดินเข้าไปถึงตัวองค์พระแม่ด้านในได้แต่เมื่อกี้ฉันเดินเข้าไปแบบ2 นาทีฉันถึงเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนแห่กันหนีไปตรงไอ้ที่มีการเต้นการละเล่นเมื่อกี้นะคะโอ้ยประทับใจนะคะแล้วพราหมณ์ที่นี่ก็น่ารักนะแบบไม่ได้เรียกร้องขอให้บริจาคเงินอะไรแต่ฉันก็บริจาคไปละ100 รูปีตรงข้างๆเนี้ยมันเขาจะมีโซนขั้นบันไดนะคะที่เรามานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เหมือนถ้าขึ้นมาด้านบนเนี่ยเราจะเห็นวัดพระแม่กามัคคยาในมุมสูงกันค่ะทุกคนทุกคนคะเห็นตึกข้างหน้านี้ไหมคะที่มันมืดๆเนี่ยเมื่อกี้ไปถามเขามาเขาบอกว่ามันจะเป็นจุดที่เวลาใครเนี่ยที่อยากจะมาสะเดาะเคราะห์แล้วเขาต้องบูชายันน่ะเขาจะเอาแพะหรือไม่ก็นกพิราบนะคะมาบูชายันตรงนี้ค่ะทุกคนอุ๊ยวัดนี้เขายังมีการบูชายันกันอยู่ด้วยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่เห็นนะคะว่าใครเอาอะไรมาบูชายันเมื่อกี้นะคะได้ยินเสียงน้ำไหลอุ๊ยคือแม่น้ำเหรอแม่น้ำหรือบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำเหมือนตรงที่เขาเต้นแห่กันเมื่อกี้นะคะเขาเอาพวกกลีบดอกไม้ใดๆเนี่ยมาโรยอยู่ที่บ่อน้ำแห่งนี้นะคะเมื่อกี้ก็พี่ๆเขาก็พอโปรยเสร็จก็มีการเก็บจนบ่อน้ำเนี่ยสะอาดเลยอะนี่นะคะเวลาที่เขาโอ๊ยนี่นะคะเวลาที่เขามาบูชาพระแม่กันเขาก็จะเอาหัวไปแนบตามแบบผนังอะไรอย่างงี้กันเนาะและนี่นะคะทุกคนเมื่อกี้ที่ดิฉันอุบเอาไว้ค่ะว่าอวัยวะชิ้นไหนของพระแม่สตรีที่ตกลงมาบนโลกแห่งนี้นะคะอวัยวะชิ้นนั้นก็คือพอจะเดากันได้ไหมคะจากการปะสีแดงลงไปบนรูปสลักนี่นะคะสังเกตอะไรไหมเขาแปะไปตรงจิมิค่ะทุกคนรูปสลักที่เป็นรูปของผู้หญิงเลยเนี่ยเขาจะแปะไปตรงจุดนั้นนะคะมิจินะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าอวัยวะของพระแม่สตรีที่หล่นลงมาที่ย่านแห่งนี้นะคะและกลายเป็นวัดกามัคคยาเนี่ยค่ะก็คือชิ้นส่วนของโยนีนั่นเองค่ะทุกคนมันแปลกไหมในมุมของเราเราจะรู้สึกว่าความฮินดูความศาสนามันจะไม่ค่อยไปแตะต้องกับส่วนนั้นของผู้หญิงแต่ว่าในประเทศอินเดียในกัวฮาติในรัฐอัสสัมแห่งนี้เนี่ยมีวัดที่เขาบูชาโยนีของพระแม่กามัคคยาหรือพระแม่สตรีอยู่ค่ะทุกคนแล้วเมื่อกี้นะคะที่ฉันก็เลยไปถามคุณป้าคนหนึ่งมานะคะว่าที่เขาแห่กันเมื่อกี้เขาแห่อะไรคุณป้าก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับลูกหลงนะคะของเทศกาลหนึ่งที่มันจะมีในช่วงหน้าฝนของที่กัวฮาติคุณป้าเนี่ยเขาบอกว่าเทศกาลนี้นะคะมีชื่อว่าอัมบูบาชินะคะคือวัดกามัคคยาแห่งเนี้ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเนาะแล้วแม่น้ำแห่งนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะทุกคนจากสีน้ำตาลปกติอะไรเงี้ยมันจะมีความน้ำตาลอมแดงมากขึ้นเพราะว่าฝนมันไปทำให้พวกตะกอนอะไรมันโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้น้ำเปลี่ยนสีพอน้ำเปลี่ยนสีเนี่ย
ช่วงนั้นเนี่ยก็เลยเป็นช่วงที่คนเขาเชื่อกันว่าพระแม่กามขยานะคะ มีประจำเดือนค่ะทุกคนก็คือว่าเป็นวัดโยนีนะคะที่มีประจำเดือนทีเนี้ยเขาก็เลยจะว่ากันว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ไอเทศกาลเนี้ยเขาก็เลยจะปิดวัดประมาณ 4-5 วันพอตอนที่เปิดเนี่ยคนก็จะหลั่งไหลเข้ามารับพรกับพระแม่นะคะเพื่อขอพรเรื่องเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของเขาเนี่ยก็เป็นได้หลากหลายเลยนะคะก็เป็นได้ทั้งแบบเรื่องของเทือกสวนไร่นาที่ว่าขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลผลผลิตออกได้ตามที่คาดหวังเอาไว้เนาะหรือว่าจะเป็นเรื่องของมีลูกอะไรอย่างนี้เมื่อกี้คุณป้าเขาก็เล่าให้ฟังหลายๆอย่างในวัดแห่งเนี้ยเขาจะเน้นสีแดงกันเป็นหลักเนาะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราดูผงต่างๆที่เขาทาเอาไว้ตามรูปปั้นเนี่ยแล้วเวลาฝนตกเมื่อกี้นะคะพื้นก็จะนองไปด้วยสีแดงคือมันฟีลเหมือนเลือดเลยอะค่ะคุณป้าเขาก็เลยเหมือนกับเล่าเสริมว่าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับคอนเซปต์ว่าเขาเชื่อเรื่องแบบประจำเดือนว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่าการที่ผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยมันคือหมายความว่าผู้หญิงคนนั้นอะพร้อมที่จะมีบุตรแล้วไงถ้ายังไม่มีประจำเดือนก็คือมีลูกไม่ได้ถูกไหมและการมีลูกเนี่ยก็เหมือนกับการออกดอกออกผลงอกเงยไปอะไรเงี้ย reproduction อะไรเงี้ยนะคะมันก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละตอนนี้นะคะก็คือ5:13 นาทีแล้วเดี๋ยววัดใกล้จะปิดแล้วค่ะเหมือนเขาปิดตอน5:30เอารองเท้าเมื่อกี้เขาบอกว่า50 รูปีที่เรามีเหรอมีนั่นไงให้เขาไป50พี่ทอมอยากไปวัดเนี้ยอันเนี้ยนะคะเขาบอกว่าป้ายเป็นวัดของพระแม่ตาราก็เป็นเหมือนกับกอดเดสอีกองค์หนึ่งเหมือนกันขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมว้าวอันนี้ก็ดูเป็นวัดเก่าๆนะคะทุกคนแต่ว่าขนาดก็จะเล็กลงมาหน่อยอย่างที่บอกนะว่าไอ้รอบๆวัดของพระแม่กามขยาคือเขาก็จะมีวัดเล็กวัดน้อยของเทพองค์นั้นองค์นี้อยู่เนี่ยกระจายกันทั่วนะฝนตกอีกแล้วสวัสดีนะคะพระแม่และในหนังสือเล่มที่ปารวตีอ่านมานะคะทุกคนเขาก็จะมีเหมือนกับตำนานเรื่องเล่าปรัมปราเกี่ยวกับวัดของพระแม่กามขยานะฮะมี2เรื่องแล้วกันที่อยากเอามาเล่าต่อให้ทุกคนฟังเพราะว่าอ่านแล้วมันก็แบบสนุกสนานดีนะคะเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของไม่แน่ใจว่าเป็นอสูรหรือเปล่ามีชื่อว่านารกานะคะเจ้านารกาเนี่ยเขามักใหญ่ไฟสูงนะคะทุกคนเขาอยากจะได้พระแม่กามขยาเป็นเมียค่ะก็เลยมาขอแต่งงานนะคะพ่อแม่ก็เลยบอกว่าได้สิฉันจะแต่งงานกับเธอแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือเธอจะต้องสร้างบันไดเนี่ยจากตีนเขาขึ้นมาถึงยอดเขาที่วัดฉันอยู่ให้เสร็จภายใน1 คืนถ้า1 คืนไม่เสร็จเนี่ยก็หมดหวังไปจ้ะคุณนารกาเนี่ยมีความมุ่งมั่นเต็มที่นะคะพ่อแม่พูดจบเนี่ยก็คือเริ่มลงมือสร้างเลยด้วยตัวคนเดียวนะคะพอเวลาผ่านมาได้ค่อนคืนนะคะตัวบันไดเนี่ยก็คือเกือบจะถึงตัวยอดเขาแล้วค่ะทุกคนพระแม่กามขยาก็ตกใจสิทีนี้เอาละเดี๋ยวกูต้องได้ไปเป็นเมียมันของจริงนะคะพ่อแม่ก็เลยนะคะไปดีลไก่ไปจับไก่ป่าตัวหนึ่งมาค่ะทุกคนแล้วก็บีบคอไก่ป่าให้มันลองแบบให้มันขันเหมือนว่าเช้าตรู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวคุณนารกาเนี่ยได้ยินเสียงไก่ขันนะคะเขาก็ถอดใจเพราะเขารู้สึกว่าอุตส่าห์ทำมาจนถึงเหลืออีกแค่นิดเดียวเนี่ยแต่ดันเช้าซะแล้วเพราะว่าไก่ขันและเขาก็เลยถอดใจแล้วก็วางมือจากการสร้างบันไดนะคะแล้วก็หนีหายไปค่ะส่วนอีกตำนานหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตำนานที่มีความเกี่ยวข้องกับพระราชาของชนเผ่าหนึ่งในย่านนี้นะคะชื่อว่าเผ่าโคชKOCH ไม่แน่ใจว่าออกเสียงแบบนี้หรือเปล่านะคะเขาก็ได้ยินเสียงล่ำลือนะคะของพระแม่กามขยามาเนิ่นนานว่าบางวันเนี่ยนะคะพระแม่เนี่ยจะออกมาเต้นรำแบบลับๆโดยที่ไม่มีใครรู้นะคะโดยบุคคลที่สามารถเห็นการร่ายรำของพระแม่ได้เนี่ยก็จะเป็นนักบวชที่อยู่ในวัดเท่านั้นนะคะพระราชาแห่งเมืองโคชคนนี้เนี่ยอยากดูมากแบบสักครั้งในชีวิตฉันขอดูนะเถอะก็เลยเหมือนกับไปดีลลับๆนะคะกับคุณนักบวชคนนี้ค่ะว่าแบบเดี๋ยวถ้าพระแม่ออกมาวาดลวดลายเมื่อไหร่นะเดี๋ยวแกมา
เรียกฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะไปแอบดูจากแบบรูหน้าต่างหรืออะไรก็ตามนะคะทีนี้พอถึงวันที่พระแม่ออกมาร่ายรำค่ะนักบวชก็ไปตามพระราชามาพระราชาก็มานะคะแล้วระหว่างที่กำลังจะไปถึงจุดที่จะเอาไว้ถ้ำมองนะคะพระแม่รู้ตัวก่อนค่ะก็เลยสาปคุณนักบวชเนี่ยกลายเป็นหินค่ะและก็ออกมาหาพระราชาแล้วก็บอกกับพระราชาว่าคุณทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะต่อไปนี้เนี่ยถ้ากษัตริย์หรือใครในราชวงศ์ของคุณเนี่ยแวะมาเหยียบที่วัดกามคยาแห่งนี้เนี่ยจะต้องมีอันเป็นไปทุกคนค่ะและตอนนี้นะเหมือนเขาว่ากันว่าลูกหลานราชวงศ์โคชแห่งเนี้ยนะคะก็ยังไม่มีใครที่จะกล้ามาเหยียบที่วัดกามคยาแห่งนี้จนถึงทุกวันนี้ค่ะทุกคนजयति जय मा भगवती जयति जय मा भगवती काली दुर्गा महेश्वरी मा काली दुर्गा महेश्वरी मा जयति जय मा भगवतीสำหรับวันนี้นะคะใครที่เป็นสายมูสายพระแม่นะคะก็ถ้าสนใจเนี่ยบินมาที่เมืองกุวาฮาติแล้วก็มานมัสการนะคะพระแม่กามคยาได้ค่ะก็เป็นอะไรใหม่ๆแล้วตำนานใหม่ๆที่รู้สึกว่ามันเปิดโลกเหมือนกันกับการที่เขามาบูชาพระแม่แห่งโยนีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่อยู่กับปาราวตีมาจนจบคลิปค่ะขอบคุณจริงๆบ๊ายบาย